วัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากีชาแนลแนวจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับแล้ววัคซีนลม 8 EP 8 7 และ และ 8 7 ด้วยใช่ 7 ด้วยเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วมันเป็นความต่อเนื่องหลังจากที่เราไปรีแอคกับน้องๆมาเนอะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเอารีแคป EP 7 และ EP 8มันรวบตึงกันแล้วกันเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วดูประเด็นมันก็น่าจะรวบกันได้เนอะ ได้อยู่ ใช่ได้อยู่ โอเคใครจะเริ่มก่อนล่ะถ้าอย่างนั้น ปานกันเลย ฮะ พี่ปานกันเลย พี่ก่อน แร เลย งแล้วโยนแบบแรงมากเลย ฟังพี่ปอนก่อนแล้วขอรื้อฟื้น โอเค โอ้ พี่บอลก็ได้ฉันก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เจอป่ะ ของฉันก่อนฉันสั้นๆนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็มีความเชื่อมโยงกันทั้ง2 EP นั่นแหละ7 กับ 8ดีแล้วที่เรา แป๊บนึงนะฉันเพิ่งเห็นชื่อ เจมส์บราโฮส เออเหรอ ตามที่สบายใจ ได้เหรอ จ้านั่นแหละ เป็นด็อกเตอร์จ้ะ พนักงานก็มีทั้งฉันแล้วก็ลูก2 คนมากันได้แล้วจ้าที่ฉันเนี่ย70,000 ดริงก์มาเลยจ้า จะเหมือนดริงก์ว่ะ ก็7 กับ 8ก็เป็นความต่อเนื่องจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าจริงๆไม่ได้ไปก็อิจฉาด้วยสยากับลูก2 คนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันในบาร์โฮส2 คนอิจฉามากอิจฉา2 คนช่องบนมาก ก็มันมีความเห็นไหมโอ้อิจฉาได้เห็นน้องอัพอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทีมทุกคนน่ารักหมดเลย ทั้งทีมเลยใช่ไหมโดยเฉพาะ มันใจจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดรพี่นัท ๆขวัญใจพี่ปอน ถูกน่ารักมาก วันนี้ถูกจับนะขวัญใจพี่ปอนเนี่ย แรงมาก นี่ถูกจับแล้วเนี่ยก็คือมันมีความต่อเนื่องกันนะขอพูดในประเด็นที่เกี่ยวกับครอบครัวแล้วกัน จริงๆแล้ว EP ที่7กับ EP ที่8นะมันเห็นกันครอบครัวหนึ่งอ่ะที่กำลังจะล่มสลายในขณะอีกครอบครัวหนึ่งกำลังจะแบบว่าเริ่มกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในเขาก็เวท2 ครอบครัวนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พอจะอาจจะเดาเรื่องได้เหมือนกันว่าฝ่ายที่อาจจะว่าจะไปที่พึ่งตอนนี้คือฝั่งที่เป็นพึ่งของครอบครัววายุเนี่ยของวายุนี่ก็คือผู้กองใช่ไหมแต่เนี้ย EP 7กับ EP 8เนี่ยมันมีครอบครัวหนึ่งที่จากที่มันแหลกสลายครอบครัวได้กลับมาเจอกันตัวของน้องสงน้องสาวลูกเลิกได้กลับมาเจอกันแม่เมื่อก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทิ้งการแบบรำพัดความตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็นะการรำพัดของแม่การซื้อหวยเก่งของแม่อะไรอย่างเงี้ยลดน้อยถอยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะอีกครอบครัวหนึ่งอ่ะที่มีความดูเหมือนจะเป็นความแข็งแกร่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วเพียบพร้อมครบทุกอย่างจริงๆแล้วว่าครอบครัวเนี้ยถ้าเราดูนะเพียบพร้อมครบทุกอย่างแต่ว่า2 EP นี้จะเห็นเลยว่าครอบครัวนี้มันเริ่มจะแหลกสลายเนาะก็ตอนที่เราดู EP 8เนี่ยแล้วก็ชอบเหมือนกันทุกคนชอบเหมือนกันเลยกับภาพที่แบบว่าเป็นสัญญาตรงนั้นน่ะที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่เห็นชัดเจนมากตรงกลางที่กั้นระหว่างแม่กับลูกก็หัวหนาเตอะสีดำขีดชัดเจนว่ามันมีกรอบมีเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านของที่ตัวผู้กองอยู่เนี่ยก็มีความเป็นกรอบเป็นเหลี่ยมเป็นหลายๆอย่างที่มันมีความมันเป็นอาร์คิเทคเจอร์ที่มันใหญ่แต่มันมีความแบบไม่มีความอบอุ่นนะแสงมันจะทึมตลอดเวลาการจัดแสงจัดอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ลูกมานั่งกับแม่เองมันก็เหมือนกับจริงๆเหมือนกับว่าอยู่ในกรอบเดียวกันมันจะใกล้ชิดนะแต่มันเป็นการขังอยู่ในกรอบของแม่ มันอยู่ในกรอบของแม่ มันมองได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าออกจากกรอบที่แบบว่ามันมีตัวนี้ที่กั้นอยู่ทั้ง2 ตัวใช่ไหมแต่มาอยู่ด้วยกันปุ๊บในกลายเป็นว่ามันมาติดอยู่ในกรอบของแม่เพราะจริงๆแล้วท้ายสุดก็ไม่ได้พูดตรงนี้ออกไป คือโดนครอบด้วยกรอบความคิดของแม่ สิ่งที่แม่อยากได้อ่ะลูกก็ไม่ได้หยุดออกจากกรอบซิจริงๆการที่เข้ามาในโลกของแม่ แต่ลูกไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มาเป็นเหมือนกับอ็อบเจกต์เป็นเหมือนกับสิ่งของหนึ่งในมิติของแม่เท่านั้นเอง ก็เลยเห็นว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้ง2 EP ที่แบบเอามาเรื่องเนี้ยมาเวทกันในการเล่าเรื่องแบบว่าเป็นคู่ขนานกันของทั้ง2 ครอบครัวนะจริงๆมันอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องแบบขนานกันสิ้นเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราเห็นมิติของทั้ง2 ตัวละครแล้วก็ฝ่ายที่หนึ่งที่จะซุดอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นกำลังให้กับอนาคตของท่านผู้กองก็คงจะต้องไปพึ่งครอบครัวนู้นเนี่ยที่เป็นกำลังใจ ต้องย้ายไปอยู่ตรงบ้านริมคลองก็ได้นะ
ถูกต้องที่เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่ามีแสงสวยมีความอบอุ่นเออะไรออย่างเงี้ยมีความที่เป็นครอบครัวในความล่มสลายแตกสลายนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีความอบอุ่นมากกว่าอืมนะจ๊ะแค่เนี้ยจ้ะ ดีจ้ะ ไม่ต้องยาวมาก ต่อเลยไหมคนอื่นล่ะอืมถ้างั้นพูดถึงเรื่องครอบครัวเนอะอืมอืมผมขอแตะเรื่องครอบครัวได้นิดนึงแต่เป็นครอบครัวที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยความผูกพันอืเนาะมคือ EP 7อะมาแบบเบาๆมาแบบว่าโซ problem แบบแก้ปมทีละนิดทีละนิดทีละนิดคือแบบว่า จริงๆ เรื่องเนี้ยปมใหญ่สุดอะมันกลายเป็นเรื่องของการจับผู้ร้ายไปเนอะปมอืเล็กๆเล็กๆเรื่มองครอบครัวมันเหมือนกับเป็นซับแบบซับคอนฟ lict อะไรพวกเนี้ยซึ่งซับคอนฟ lict เนี่ยถูกแก้ใน EP 7ทั้งหมดเลย คือเรื่องครอบครัวอย่างที่เจมส์ว่าเรื่องของสกายซึ่งจริงๆเรื่องของสกายเรามีการคุยกันนอกรอบนะตอนเนอะว่าแบบเอ๊ะมันดูเหมือนแบบแก้ง่ายกันจังเลยแบบมันอืมมันพลิกนิดเดียวเลยตอนที่ดู EP 7ก็รู้สึกแบบมันแก้ปมของสกายง่ายไปนิดนึงแต่เขามากลับตรง EP 8นี่แหละทำให้ตรง EP 7อะพอเราด้วยความที่เรารีแคป2 EPต่อกันอะมันเลย make sense ขึ้นมาว่า อ่าปล่อยตรงนั้นไปง่ายๆแต่มาขยี้ EP อื8ได้แบบมอืมฮะสกายเหรออย่างเงี้ยเออแล้วความความครบรสของมูลิตบาร์มันเกิดขึ้นที่ EP 8นั่นแหละเพราะว่าการที่ทำงานเป็นบาร์โฮสอะมันเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นประเภทงานที่ค่อนข้างจะสเปเชียลอย่างหนึ่งเนาะ ที่คนที่อืมไปอยู่รวมกันตรงนั้นน่ะมันโชว์ความดิบของตัวเองแล้วมันคือเรื่องของกิเลสแบบหลายๆอย่างที่มันไปสุมรวมกันตรงนั้นน่ะเราจะเห็นคนทำงานมุมเนี้ยในความเรียวของเขาที่ป๊อบเชื่อว่างานประเภทอื่นอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ได้สัมผัสตัวตนของกันและกันในระหว่างเพื่อนร่วมงานขนาดนี้พอเกิดเรื่องสกายขึ้นน่ะ โอ้โหมันมันช็อกโลกแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมูลิตอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่ที่ทำงานของคนเหล่านี้มันเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเป็นแบบเออแล้วมันก็ทำให้เห็นในหลายๆมุมเพราะว่าเราอ่ะรู้ฝั่งวายุมาตลอดว่าแบบโอเคทำไมเขาถึงมาทำงานนี้แบ็กกราวเขาเป็นยังไงครอบครัวเขาเป็นยังไงแต่เราไม่เคยรู้ฝั่งสกายซึ่งเป็นตัวค่อนข้างจะเป็นคู่ปรับฝั่งตรงข้ามเบาๆอะนะอืเออ มอืมอืมเราก็มาพูดประโยคเดียวเจฟเฟยแบบฟันขาดมากแบบอย่าโกรธมันเลยนะแบบมันเป็นแบบนี้เพราะแบบอืมต้องโตมาด้วยตัวคนเดียวอ่ะคือปบคิดว่าบท EP 7ที่มันส่งมาง่ายแบบนั้นแล้วมันมาโดนขยี้แบบนี้มันทำให้รู้สึกยิ่งดีดเนาะเอออืมแล้วเจฟเฟยแบบ ในบาร์อะตอนที่อัพเดินเข้ามาแล้วพูดนิดเดียวอ่ะเจเล่นถึงอ่ะอืมตบมือให้เจเลยอ่ะแบบโอ้โหแบบหันหน้าแบบขบปากนิดเดียวแบบโอ๊ยแล้วคนอื่นๆแบบดนตรีมาแล้วมุมนั้นแบบเฟรมในการถ่ายแบบมันได้หมดเลยอ่ะแล้วชอบการที่เลี้ยงดนตรีข้ามมาอีกเฟรมหนึ่งที่ไปอยู่ตรงลานจอดรถแล้ว ฝั่งนี้เป็นตึกเก่าๆ ข้างนอกเป็นแสงสีเสียงอะแต่ตรงนี้มันโคตรเว้งว้างว่างๆยืนกัน2 คนอะมันบอกสภาวะจิตใจได้ดีมากอะผมรู้สึกเฮ้ยทั้งองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของภาพบทการแสดงมันส่งทำให้ EP เนี้ยมีพลังมากสำหรับป๊อบนะแล้วโดยเฉพาะความผูกพันของตัวละครแต่ละตัวอะที่ไม่ต้องพูดเยอะอะ แค่มางานศพแล้วแบบกอดกันแล้วการที่บาร์โฮสทุกคนนั่งหน้าโรงอ่ะแล้วนั่งเรียงอืมกันอ่ะมันเป็นภาพที่คิดไม่ถึงอ่ะมันคือการบล็อกกิ้งอย่างหนึ่งอะนะแต่ว่าการบล็อกของบุคคลเหล่านี้เราเห็นบนเวทีที่มันแบบบล็อกเพื่อแดนบล็อกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอมันมาอยู่ตรงเนี้ยคอนทราสต์ที่มันเกิดขึ้นอะผมโคตรขยี้อารมณ์เลยอืม แล้วก็มาจบด้วยเรื่จริงองครอบครัวซึ่งครอบครัวเจมส์พูดถึงเรื่องแม่ไปแล้วซึ่งเห็นด้วยทุกประการกับการที่แบบโอ้โหเราอุตส่าห์เห็นเฟรมมาละเฮ้ยดีว่ะการแบ่งคน2 คน
แค่นั่ง2 เฟรมอย่างเงี้ยปุ๊บแบบมันบอกทั้งชีวิตเลยอะว่าของคน2 คนนี้ที่แบบไม่เคยเข้าถึงกันเลย แล้วลูกเลือกที่จะเดินข้ามเฟรมเข้าไปแล้วอะแต่ยิ่งอย่างที่เจมบอกอะมันไม่ได้ทลายกำแพงเลยอะมันยิ่งกลายเป็นเหมือนกับเดินเข้าไปในกรงขังอีกมุมหนึ่งที่สุดท้ายก็ต้องเดินกลับไปในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยแล้วมาตอนท้ายอีกอย่างเงี้ยอื้อหือการปลอมตัวเข้าไปการเออ ไฟคอนแบบเขาเรียกอะไรนะ acting scene เนอะเออก็ถ่ายได้ดีแบบมุมเฟรมดีหมดเลย แต่ในทุกอันน่ะมันมีความดำอยู่ในนั้นน่ะชุดบาร์โฮสก็ดำอะไรก็ดำคือปอรู้สึกว่าองค์ประกอบภาพมัน move on นะ แต่มันก็ยังทิ้งกลิ่นของความสูญเสียเนาะข้ามเฟรมไปดนตรีด้วยถึงแม้จะเปลี่ยนแดนซ์เป็นคาร์บอยอะไรก็เหอะแต่แปลว่ามวลรวมของ EP8อะทำได้ดีมาก ซึ่ง EP7ก็ดีคือเสิร์ฟไงสะพานมอญคืออืมก็คิดว่า2 EPนี้เวิร์กอืม ครับพูดถึงการแสดงแต่นิดนึงแต่ไม่ได้แต่เราก็คือเสริมนิดนึง EP ที่แล้ว EP ที่7แต่ชอบการแสดงของน้องสาวของวายุมากเลยนะตายแล้วแบบสั่นสะเทือนมากการกลับมาการใช้น้ำเสียงการอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเนาะแต่งหน้าทุกอย่างแบบทุกอย่างครบแบบว่าการกลับมานั้นแบบเออที่พี่ปอนกับป๊อปให้ไปดูอ่ะฉันก็นอนดูอยู่คนเดียวแล้วก็แบบตายแล้วน้ำตาเล่นได้ไงเนี่ยโอ้โหเขากลับมาแล้ว น้ำตาเริ่มจะร่วงบอกเขาเล่นดีต้องชมว่าน้องเขาจริงชื่อเดียวๆสั่นสะเทือนกับลูกสาวอารมณ์จริงน้องก็ชื่อเดียวกับลูกสาใช่วใช่ไหม เรื่องเดียวกับลูกสาวฉันคือลูกสาวฉันก็พอได้ผัวก็ไม่กลับมาอีกเลย อุ้ยตายแล้วนี่คอมเพลนลูกสาวต่อหน้าสื่อแร ก็เป็งมานลูกสาวต่กอสื่อเออช็อกเลอ่ายส่งต่อ เสร็จแล้วพูดกันหมดแล้วไม่ต้องพูดแล้วมั้ง เนาะเราสองคนก็ไม่ต้องพูดแล้วเนอะเอาตรงใช่ ๆป่ะถ้างั้นเดี๋ยวปิดรายการกัน ผมพูดนิดหนึ่งอ่ะคือที่ตอนที่ผมมาดูทีหลังนะ EP7ก็อย่างที่พี่ป๊อปพูดมาครั้งแรกก็คือ EP7อะมัน EP เสิร์ฟเนาะแต่ว่าแล้วผมก็เป็นคนสะกิดว่าผมว่า EP7แต่พล็อตตรงอะไรนะคอนฟ lict ของสกายมันเบาไปนิดนึงแล้วก็จอืมริงๆพอเราดูต่อเนื่องปุ๊บมันกลายว่าเขามาขยี้ตรง EP8จริงๆแล้วก็ มันก็เลยมีน้ำหนักขึ้นมามากขึ้นรวมกับบรรยากาศรวมกับซีเควนต์ต่างๆหรือว่าการสร้างมวลต่างๆที่คุณเป๊ปให้มาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างมันช็อกแล้วเศร้ากับตัวละครทุกตัวจริงๆกับครอบครัวที่เป็นครอบครัวมูลลิตซึ่งเราได้เห็นเลยว่าครอบครัวคือเป็นครอบครัวอย่างที่ป๊อปบอกคือเป็นครอบครัวที่ต่างคนต่างมาเนาะแต่เหมือนเป็นการสร้างครอบครัวใหม่เป็นคอมมูนใหม่คอมมูนิตี้ใหม่แต่เป็นคอมมูนิตี้ที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็มีสายใยกันที่ค่อนข้างแบบใช้ใจอ่ะในการเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ต่างๆอะไรเงี้ยผมพูดเรื่องการแสดงนิดหน่อยแล้วกันแล้วคืออย่างอีพีที่แล้วคือหวานจนหวั่นไส้เหมือนกันนะ ริษยาแต่นะลูกนะสะพานมอญที่อยากเปลี่ยนชื่อเป็นสะพานหมันเหลือเกิน อืมเหมือนไส้อย่างนี้ใช่ป่ะหมันไส้อย่างนี้เนาะโอ้ยมันอะไรจะขนาดนั้น แล้วก็แบบแต่ภูมิดีจังอ่ะ ดีในแม่คือแบบคือด้วยความที่เราเห็นตั้งแต่แรกเนาะว่าเวลาน้องยิ้มมันโลกมันเปิดมากๆอ่ะแล้วเวลาน้องเขามีความสุขอะเรามีความสุขไปด้วยอ่ะอืม แต่บางทีเขาก็สุขเกินไปจนเรานั้นอิจฉา ก็จริง ใช่ไหมก็จริง มันจะมามอร์นิ่งคีทุกวันโอ้ยฮัลโหล บางทีฉันก็อยากแย่งแฟนลูกฉันพูดเลย ใช่นี่ก็จะบอกเลยว่าพี่ปอนหยุดแย่งแฟนลูกเดี๋ยวนี้ แล้วอย่างที่ชอบคือนอกจากยิ้มของภูมิแล้วอะสายตา คือเขาใช้สายตาได้ค่อนข้างดีในการสื่ออารมณ์ทุกทุกซีเควนซ์ที่เขาเล่นน่ะสายตาที่รู้สึกว่าอืมห่วงหาอาทรเราก็รู้สึกได้สงสารเศร้ายิ่งสายตาในการสื่อความรักของเขาอะเรารู้เลยว่าเขามันเห็นในแววตาเลยอะซึ่งเอาจริงนะไม่ close ก็เห็นเพราะว่าเหมือนเขาใช้แบบยังไงเนี่ยเขาใส่ใส่ตาเขาแล้วก็ตัวคิ้วตัวหนังตามันดูรู้เลยว่าเขาอินเลิฟจริงๆอะไรเงี้ยส่วนในพาร์ทของอื่นๆเราวันนี้เราก็ได้เห็นเนาะใน EP8ที่มีทั้งเศร้าบู๊แต่EP8ครบรสจริงๆที่อย่างที่บอกมีทุกอารมณ์เลยอะไรเงี้ยส่วนการแสดงของอัพก็ดีนะยังดีอยู่ในมาตรฐานแล้วก็ดีขึ้นโดยเฉพาะฉากวิ่งบนสะพานมอญ
ไม่เคยเห็นอัพวิ่งได้น่ารักขนาดนี้มาก่อน ตลก ตอนที่ดู มา รีแอคก็ ก แซว แล้ว กัน ตอน เขา นี้ ก็แซ ตอน ว รี กัน แอค เอ ก็ ง ขำสุดฤทธิ์ และ EP 8นางก็โชว์นะนอกจากสกิลการบูทนางก็โชว์สกิลการเต้น อืม เอ อื อ ม เออสันเต้นซึ่งแบบก็รู้เนาะความสัมพันธ์ของร่างกายกับการเต้นอาจจะไม่ถนัดของนางแต่ว่านางก็พยายามเต็มที่ซึ่งมันก็น่ารักในอีกแบบหนึ่งเลยเราได้เห็นอะไร ผิด เงี้ย ตรงไหนกับการที่ไม่สนิทกับร่างกายอ่ะ คนข้างๆผมก็ไม่สนิท อันนี้แหละ ก็ ที่พี่ เขา ต้อง ไม่ การ ได้เป็น เนาะ นักเต้นมืออาชีพ อันนี้ เขา แห ไม่ ละ ได้เป็น ที่ มือ พี่ อา ต้องการชีพสนิทมานานแล้วเพราะนางทิ้งร่างไปนานแล้ว เออ ตอนแรกจะไม่เศร้าแต่พอรู้เป็นสกายเศร้าเพราะตอนแรกจะไม่เศร้านึกว่าเป็นของพี่เจมส์ อุ้ยแรงมาก ในบ่อน้ำล้างนั้นอะไรเงี้ย ก็บอกแล้วไงว่าเขาเป็นถ้าเป็นของด็อกเตอร์หาไม่เจอ ยุย เปื่อยยุ่ยลูกเปื่อยยุ่ย โดยรวมผมรู้สึกว่าได้ดู7 กับ 8พร้อมๆไล่กันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคอมพลีทก็เลยรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่าพอดูรวบแล้วรู้สึกมันมีจุดสตาร์ทกับจุดเอนดิ้งของอีก2 ซีนได้ แล้วจบเหมือนกัน อืม อืม คือแทงเกอร์เหมือนกัน ใช่ คือคลิปเดียวกัน คิดเป็นก็เดียวกัน ใช่ก็เราดูแล้วกันว่า EP 9จะอย่างไรอะไรอย่าง อื เงี้ย ม ครับ อืมโอเค EP 9ฉันเดาเลยว่าจะจบไงรู้ไหม อ่า จะจบด้วยการที่แม่ดู แล้วทุกคนก็ดูแชร์ แล้ กั วน ก็ไป ดู เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ โอเค เรื่อย ต่อไป แล้วก็ เราไปดู EP 10 ก็คือพ่อแม่ของโรสดู EP ถูกต้อง 11แม่กับหวายดู โอเค ถูกต้อง โอเค รู้เรื่อง เอาเรื่อง โอเค ของพี่ขอนี้ก่อน พี่ขอ วันนี้พี่จะขอพูดโดยเอาเส้นของตัวละครของอัพก็คือผู้หมวด ผู้กองไม่ใช่ผู้หมวดตบปากเรียกลูกลดยศอีก ผู้กองกิจมาเป็นตัวตั้งนะครับ คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่า EP 7เนี่ย คือกิจเนี่ยเอาเข้าจริงนะเขาเป็นคนที่อยู่กับ ครอบครัวที่ล่มสลายอ่ะ มันไม่ได้ล่มสลายทางภาพลักษณ์นะแต่มันล่มสลายทางความรู้สึก เพราะว่าเขาไม่รู้สึกผูกพันกับครอบครัวหรือว่าเขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาแปลกแยก แต่กลับกลายเป็นคนที่เป็นคนรวบรวมความรักของครอบครัวอื่น คือครอบครัวของคนรักอ่ะให้กลับมารียูไนต์กันนะนึกออกปะคือเขาเป็นคนแบบว่ากอบโกยทุกเศษเสี้ยวของความรักของครอบครัวน้องภูมิอ่ะให้กลับมาก่อร่างสร้างใหม่ จนกลายมาเป็นน้ำตาของวันนั้นที่แบบว่าน้องต้นหวาย แม่ สิงโตอ่ะนึกออกไหมมันทำให้โอ้โหตายห่าแล้ว นี่เหรอวะคนที่แม่งแบบคำว่าครอบครัวเขาสะกดไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะแต่กลับกลายมาเป็นคนที่แบบไปโอบประคองความรักที่มันแตกสลายทุกอย่างต่างๆนานาของคนที่เขารักอ่ะแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ให้คนที่เขารักได้มีแบบได้ให้สัมผัสกับคำว่าครอบครัวได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยโหมันเท่จังเลย ชอบมากกับบทแบบเนี้ย ชอบคือมันชอบแบบขนาดที่เขาไม่ได้สัมผัสเนาะนึกออกมาอารมณ์แบบเนี้ยคือพี่ชอบรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าในขณะเดียวกันตัวเขาเองอ่ะพี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเขาเป็นลูก แล้วคนอย่างพวกเราที่มองเข้าไป พี่รู้สึกว่าการมีลูกอย่างเขาเนี่ย ถือว่าเป็นภาชนะที่เอาไว้บรรจุความคาดหวัง แล้วก็ถูกปิดผนึกด้วยพันธสัญญาทางสายเลือดเช่นคำว่าพ่อแม่ อย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็คือปิดผนึกด้วยตัวนี้ไปเลย โดยที่แบบจริง ๆ แล้วเขาไม่ควรเป็นแค่ภาชนะที่บรรจุความคาดหวังปะนึกออกไหมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าความสำเร็จเนาะหรืออะไรต่างๆนานาความหวังดีอะไรอย่างเงี้ย คือพี่รู้สึกว่ามันอันเนี้ยพอมันเห็นแบบเนี้ย มันรู้สึกแบบโหมันเจ็บปวดแทนน่ะ เพราะว่าคือในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งอ่ะกลับกลายมาเป็นบอกว่า เนี่ย ในสายตาของพ่อแม่กลายมาเป็นแบบว่า อยากให้ลูกได้ดี อยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกมีหน้ามีตา มีความมั่นคงในหน้าที่การงานอ่ะโอ้กับมันกลับกลายมาเป็นแบบโหน่ากลัว เพราะว่าอย่างพ่อกับแม่ใช้อำนาจต่อรองด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเป็นบุพการีอย่างเงี้ย ในการปิดผนึกแบบ ไม่ให้เขาขยับเคลื่อนไหวอะไรได้
ความรู้สึกตามหัวใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าหัวนี้มันแบบแค่นี้ก็ทรมานมากแล้วนะถูกปะแล้วอ่ะประกอบกับเนี่ยคือแบบแทนที่เราจะได้เห็นเนาะว่าเขาเข้าหาแม่ได้แล้วเข้าไปอยู่ร่วมเฟรมกับแม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่กลับมาดูดิกลายมาเป็นอ่ะเนี่ยชัดเจนมากไหมหนูก็จะได้แต่งงานกับน้องโรสผู้หญิงที่ดี ชัดเจนเนาะกับภาชนะความคาดหวังอันนี้มันคือแบบโอ้ตายแล้วเมื่อไหร่อีภาชนะตัวนี้มันจะร้าวล่ะมันจะแตกล่ะหรือมันจะถูกเจาะแล้วระเบิดล่ะมันอาจเกิดขึ้นได้เนาะถูกไหมใช่เพราะยิ่งมันจุความคาดหวังไว้มากๆความควบแน่นของมวลนั้นน่ะมันยิ่งทำให้ระเบิดมันเสียงดังขึ้นเนาะโอ้แล้วมันมีโอกาสระเบิดมากขึ้นแบบว่าแค่ประกายไฟหน่อยเดียวที่มันไปฉลับแป๊บเข้าไปก็คิดแตกแล้วว่าเอาตรงๆ โบรกเก้นนะบุคคลพวกนี้คือโบรกเก้นนะแล้วมันจะไม่ได้โบรกเก้นแค่คนคนนี้นะมันจะไม่ได้โบรกเก้นแค่ผู้กองนะแต่มันจะโบรกเก้นทั้งครอบครัวนะเนาะนึกออกไหมคือมันแบบตายละมันดีจังที่แบบมันมีตัวละครตัวนี้เอาไว้ให้คนรอบข้างเห็นนะว่าสิ่งแล้วคนดูเห็นด้วยว่าสิ่งที่มันแบบถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องเทียบแล้วเนาะว่าได้ไหมเราจะเอาเราจะให้ลูกได้มีลมหายใจจริงๆหรือว่าเรามีลูกไว้เป็นในฐานะของภาชนะที่เอาไว้บรรจุความคาดหวังอันเนี้ยก็จะเป็นอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งด้วยความที่ตอนเนี้ยอันเนี้ยก่อนหน้าจะ EP เนี้ยมันคือความลับเนาะ ถูกไหมสถานภาพของเขาของผู้กองกับอายุวายุอ่ะมันยังเป็นความลับเนอะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอ่ะพอยิ่งความลับมันยิ่งแบบจะพี่จะบอกว่าไงดีความลับมันยิ่งแบบต้องเก็บต้องอะไรก็คืออยู่ในโอเคถือว่าเป็นแบบ top secret มันเป็นแบบระดับสูงเป็นความลับระดับสูงอ่ะพี่กลับรู้สึกว่ายิ่งต้องเก็บงำความลับไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเขายิ่งต้องถูกบีบควักเอาความเป็นมนุษย์แบบมาจ่ายค่าความลับมาจ่ายค่าเก็บความลับนั้นไว้อะนึกออกปะคือมันโอ้โหเขาต้องปิดทุกทางทำให้ทุกอย่างไม่รู้นึกออกไหมแล้วจนแบบโอ้โหไอ้เหี้ย เป็นราคาที่ต้องจ่ายเนาะกับสถานการณ์แบบเนี้ยกับการที่จะต้องเก็บความลับแบบนี้ไว้อะแล้วเจอแบบเนี้ยแล้วเรามาเจอว่าพ่อเห็นเนี้ยโอ้ราคาที่ต้องจ่ายมันสูงสุดเลยนะที่ไม่รู้เลยว่าจะออกมาแนวไหนเนอะเนอะอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบอยากตามไปดูเพราะจริงแล้วอะพอเรายิ่งเห็นพ่อแบบภูมิใจกับตอนที่อืมผู้กองออกข่าว ลูกใช่อืมยิ่งภูมิใจยิ่งแบบว่ามาทับแล้วก็จะทำแบบเหมือนกลุยทางแห่งความสำเร็จไว้ให้ลูกรอไปเลยอ่ะอืมกับการมาเจอเรื่องแบบเนี้ยโอ้โหพี่ไม่คิดว่ามันจะจบง่ายแบบพ่อก็เข้าใจพ่อก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นว่าลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือปูถ้าออกแนวนี้พี่ปูมาว่ามันก็ขนาดนี้แล้วถ้าจบง่ายเกินมันง่ายเกินเนอะแต่ว่าถ้าจะให้จบยากพี่ว่าก็ยากเกินไปก็ไม่ได้ คือมันมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้ต้องงัดงางว่าเฮ้ยพ่ออืมเข้าใจความเป็นมนุษย์พ่อรู้ว่าการมันเหมือนกับจะต้องทิ้งอีภาชนะของความคาดหวังแล้วอะนึกออกปะแล้วก็ต้องปล่อยให้ลูกได้ได้เดินตามเส้นทางที่เขาตัดสินใจเลือกเองอะมันอาจจะต้องมาในธีมที่แบบไม่รู้นะผมเดาว่าอาจจะเป็นเออธีมแบบความรักจริงๆอ่ะที่เอพ่อมีอแบบมันจะต้องออกมาไม่ใช่แบบเป็นปัจจุบันอย่างที่พี่ปอมบอกอาจจะให้ความคาดหวังมันต้องเป็นความรักความผูกพันของครอบครัวจริงๆว่ามึงต้องยอมรับให้ได้อะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเป๊ปจะออกมาในรูปแบบใช่ไหนใช่ใช่หรือมันไม่รู้ว่ามันจะต้องมีซิ t u a ชันอะไรที่ทำให้พ่อเขายอมรับในตัววายุ อืมคืออืส่วนมตัวพี่นะพี่ไม่รู้ว่ามันจำเป็นจะต้องมีซีนใดซีนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ที่ทำให้คือความวางใจมันจะต้องมีแหละเพื่อการคลี่คลายเนาะในการที่แบบว่าเรื่องมันจะโอเค แต่ว่าเราไม่รู้จริงๆว่าทางลงของมันคือมันจะมาจากการที่พ่อเปิดใจให้วายุได้อย่างไรอันอืเนี้ยมก็เป็นอันเนี้ยมุมหนึ่งนะถ้าจะทำแบบไม่เปิดใจไปเลยแต่จบเนาะก็แบบไม่เปิดใจก็ปิดไปมันก็เลยก็เป็นอีกมุมหนึ่งปิดไปเลยอืม
ก็น่าสนใจถ้าจะปิดไปเลย แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบฉีกขนบวายได้ขนาดนั้นไหมไง อืมหรือจะแบบแผ่เข้าไปในละครเย็นช่องหลากสีไปเลย อะไรอย่า ตางย เงี้ย แทนอะไรเงี้ยเหรอ ไม่รู้ว่าคือมัน อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่คือเอาส่วนตัวนะ พี่ว่าคุณเป๊ปน่าจะไม่ไปถึงในช่องหลากสีที่แบบว่า แบบไปขวางกระสุนแทนอะไรขนาดนั้นนึกออกมา แล้ว นึกออก ก็ มา น่าจะมีการเจ็บตัวเพราะถ้าเกิดมีการเจ็บตัวน่าจะเกิดขึ้นที่ EP นี้แล้ว เพราะว่ามันสร้างซีตูเอชันหลายๆ ให้แล้ว ที่เราก็ลุ้น เนอะ แล้วว่าเฮ้ยจะโดนเมื่อวานจะโดนเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดนแทนมันยังรู้สึกได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะโดนแทนน้องอาร์ฟอะนึกออกปะแล้วก็แบบพอเห็นใจมันก็ยังมีทางลง แต่เนี้ยพอเบียดมาแล้วแบบไม่มีว่ะ เนี่ยเรากำลังเดาอยู่นะ ไม่เพราะว่าเขาจริงแล้วว่ายิ่งดูแล้วยิ่งเห็นพ่อยิ้มกับผลงานที่ลูกชายตัวเองทำอ่ะ แล้ว มันยิ่งเจ็บ และอีกนิดนึง เจ็ อ่ะ บแทน อีก อ่ะ ซีนหนึ่งไม่ได้ซีนเดียวกันแล้วต่อเนื่องคือแบบอีกภาพห แล้วมัน ง เป็นความต่อเนื่องอ่ะคือ แล้วพี่ ถ้า ต้ ส อ ม ม มติ เล่ เรา นดีมากนะพี่ต้อมเล่นดีมาก แล้วยิ่งถ้าเราเป็นพ่อนะเอาตรงๆนะถ้าเราเป็นพ่อแล้วเราคาดหวังลูกชายเราขนาดนั้นน่ะสงสารเหมือนกันนะ แล้วเป็นอาชีพเนอะตำรวจ นึกออกไหม ราชการ เป็นอาชีพ ใช่ คือมันเป็นเครื่องแบบอะหนู ทั้งศักดิ์และ อืม สีอะโอ้โหมันไปหมดนะ แล้วนี่คือแบบไม่ใช่ยศเบาๆนึกออกป่ะนี่คือลูกผู้บึ้มอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้โอ้โหแต่อย่างน้อยมันมีความดีความงามอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งพ่อและลูกไม่แตะเท้า ไม่เลยนะ ไม่ ไม่ แตะ แตะ เท้า เท้า แต่เขา ไม่แตะเท้าเพราะถ้าแตะเท้าปุ๊บแบบพี่ว่าโอ้โหคอนฟ lict เนี่ยไปยากเลย ไปยากแล้ว ถ้าพ่อเป็นถ้าพ่อแตะเท้านี่ยากแล้วนะเนื้อออกมามัน ใช่ มันจะเป็นมิติอีกแบบอีกซีรีส์อีกแบบโอ้โหอีก อีกแนวหนึ่งมันจะ อีกมิ อีก ติ เรื่อง ไป ชั้น เล หนึ่ง ย อ่ะ อะถูก อืม ก็ของพี่ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนก็ชวนคิดกันไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าเอาตรงๆคือปวดตับแทน ปรับแล้วก็ได้ความรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่ง เรื่อง โซ่แทรกกุญแจมือ โซ่ตัดไปแค่แทรกกับกุญแจมือพอค่ะ เอาใหม่นะ แล้วก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับด็อกเตอร์ก่อน แซ่นี้เป็นแซ่คาวบอย ไม่ใช่แซ่หลีหมกโชว์นะคะ โอเคป่ะโอเคครับทุกคนวันนี้อันนี้ก็เป็นความปวดตับเบาๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าทุก ถ้าคุณแป๊บมาดูถ้าคุณแป๊บก่อนคุณเป๊ปมาดูรีแคปนี้คุณแป๊บต้องหัวเราะพวกเราอยู่แน่ๆเลยมึงจะเดาไปทำไม ต้องไล่สั้นนะ อ อย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเดาเพราะว่าซีรีส์ของเขามันทำให้เรามาถึงจุดนี้ ถูกครับ ใช่ ดูซีรีส์แล้วกังวลแทนตัวละครเลิศปะล่ะ เลิศตรงนี้แหละแต่เลิศไปกว่านั้นคืออะไรรู้มะเธอลองสแกนอันนี้สิเธอลองสแกนสิเธอจะรู้เลยล่ะว่ามันเลิศ ขอบคุณนะครับถ้าสมมติสแกนมาก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือ VTV นะครับสำหรับการ Yes มี น่า ค รั อก นเทน กับ ต์ เรา ดีๆ มา แบ ก บนี้ให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็แน่นอนครับทุกคนเวลาไปพูดไปคุยกันกับพวกเรานะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กช่องปากกิจชาแนลให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปติดตามดูในทุกแพลตฟอร์มเนาะนะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมใครปวดหัวไมเกรนอย่าลืมสั่งเอ็กซ์ดีนนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปนี้ท่านทุกคนจ้ะโอเค ฝากด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราไปกันแล้วจ้ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย